เราเชื่อว่าทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนสองกลุ่มนี้แตกต่างกันคะ วันนี้เรื่องของเขาชวนเราคิดพอดแคสต์จะขอนำสุนทรพจน์ของโรเจอร์เฟเดเลอร์มาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันค่ะ เพื่อที่ว่าทุกคนอาจจะได้เห็นมุมมองหรือความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกว่าจริงๆในแต่ละวันเขาคิดเขาทำอะไรบ้างแล้วคุณสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อะไรกับชีวิตของคุณได้บ้างและหากใครอยากฟังสุนทรพจน์ฉบับเต็มของโรเจอร์เฟเดเลอร์เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะคะถ้าพร้อมจะฟังกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ประวัติคร่าวๆของโรเจอร์เฟเดเลอร์กันก่อนนะคะว่าเขาเป็นใครโรเจอร์เฟเดเลอร์เป็นนักเทนนิสชื่อดังมือวางอันดับหนึ่งของโลกเกิดในปี 1981 ที่เมืองบาเซลประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเริ่มเล่นเทนนิสอาชีพตอนอายุ 17 ปีหรือปี 1998 ตลอดการเล่นเทนนิสอาชีพเฟเดเลอร์สามารถคว้าแชมป์แกรนด์สแลมได้ทั้งหมด 20 สมัยไม่ว่าจะเป็นวิมเบิลดัน 8 สมัยออสเตรเลียนโอเพ่น 6 สมัย US Open 5 สมัยFrench Open 1 สมัยและยังสามารถครองมือวางอันดับหนึ่งของโลกได้นานถึง 310 สัปดาห์หรือราวๆ 5 ปีกับอีก 9 เดือนและฉายาของเขาในโลกเทนนิสก็คือ FedEx ไม่ใช่บริษัทรับส่งพัสดุนะคะแต่หมายถึงการส่งมอบความพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ปัจจุบันโรเจอร์เฟเดเลอร์ได้เลิกเล่นเทนนิสอาชีพไปแล้วตั้งแต่ปี 2022 แต่เกียรติประวัติหรือความยิ่งใหญ่ของเขาในคอร์ตเทนนิสก็ยังคงเป็นที่ยกย่องของผู้คนมากมายสุนทรพจน์ที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้เริ่มมาจากการที่โรเจอร์เฟเดเลอร์ได้รับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยดาร์ตเมาส์เลยได้มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกไปขอบอกก่อนนะคะว่าสุนทรพจน์ของเฟเดเลอร์ดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือท่วงท่าลีลาที่เขาได้แสดงออกมาและ3บทเรียนจากเทนนิสอันล้ำค่าที่โรเจอร์เฟเดเลอร์อยากจะฝากผ่านมาถึงทุกๆคนเรามาเริ่มกันที่บทเรียนแรกค่ะการไร้ความพยายามเป็นภาพลวงตาเฟเดเลอร์บอกว่าเขาได้ยินคำนี้บ่อยมากคนอื่นมักจะบอกเขาว่าคุณเล่นแบบไร้ความพยายามซึ่งความหมายจริงๆก็คือทำไมคุณดูไม่เหนื่อยหรือเหงื่อออกเลยในการเอาชนะคู่ต่อสู้จริงๆมันก็คือคำชมว่าคุณเก่งมากๆแต่โรเจอร์เฟเดเลอร์กลับรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เขาได้ยินคำพูดเหล่านั้นเพราะเบื้องหลังของการดูไร้ซึ่งความพยายามนี้มันมาจากการทำงานหนักมากของเขาฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้แต่ละเพลย์มันดูเหมือนง่ายจริงๆแล้วมันมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เฟเดเลอร์ลุกขึ้นมาซ้อมอย่างหนักในตอนช่วงเริ่มแรกของอาชีพเขาเคยถูกคู่แข่งในอิตาเลียนโอเพ่นให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าโรเจอร์จะเป็นตัวเต็งใน2 ชั่วโมงแรกแต่หลังจากนั้นฉันจะเป็นตัวเต็งซึ่งตอนแรกเฟเดเลอร์ก็งงว่าคืออะไรแต่เมื่อเขาเข้าใจว่าสิ่งที่คู่แข่งต้องการจะบอกเขาก็คือทุกคนจะเล่นได้ดีใน2 ชั่วโมงแรกเพราะคุณยังฟิตคุณยังเร็วคุณยังโฟกัสได้อยู่แต่เมื่อหลังจาก2 ชั่วโมงขาของคุณจะเริ่มสั่นสมองคุณเริ่มล่องลอยและวินัยของคุณจะเริ่มเลือนลางคำพูดนี้ทำให้เฟเดเลอร์เริ่มเห็นความสำคัญของการซ้อมหนักขึ้นและมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะได้ยืนระยะได้นานขึ้นและคิดว่าการชนะอย่างไร้ความพยายามคือความสำเร็จสูงสุดจริงๆแล้วคำพูดนี้ก็สะท้อนชีวิตจริงของใครหลายๆคนเมื่อคุณอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือทำอะไรให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นในช่วงเริ่มต้นคนส่วนใหญ่มักจะกระตือรือร้นและดูมีวินัยโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ดีแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะสิ่งที่ทำอาจจะยังไม่เห็นผลทำให้หลายๆคนเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ทำมาจะเหนื่อยฟรีไหมคุณเริ่มไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยมีวินัยที่จะฝึกฝนมันในที่สุดก็ล้มเลิกไปเมื่อคุณคิดจะล้มเลิกอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตคุณให้คุณจำคำนี้ไว้ว่าไร้ความพยายามเป็นเรื่องลวงตาไม่มีใครทำอะไรสำเร็จโดยไม่ใช้ความพยายามทุกคนต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นเสมอเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาล้ำหน้าผู้อื่นหลายๆคนมักจะพูดว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีพรสวรรค์ซึ่งเฟเดเลอร์ก็บอกว่าเขาไม่ได้มาถึงจุดนี้เพราะพรสวรรค์อย่างเดียวแต่เขามาถึงจุดนี้ได้เพราะเขาทำงานหนักกว่าคู่แข่งบางคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่ทุกคนต้องทำงานหนักเพื่อได้ความสำเร็จมา
เฟเดเลอร์เริ่มเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเองเป็นการเล่นที่จุดแข็งของคู่แข่งแทนซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะพยายามเลี่ยงจุดแข็งและเล่นงานจุดอ่อนเช่นถ้าคู่แข่งตีโฟร์แฮนด์เก่งเขาก็จะพยายามตีไปที่โฟร์แฮนด์ของคู่แข่งหรือถ้าคู่แข่งเก่งในการจู่โจมหน้าเน็ตเขาก็จะเล่นงานหน้าเน็ตของคู่แข่งทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะหลายคนคงสงสัยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการเพิ่มอาวุธในการเล่นให้กับตัวเองคุณต้องมีจุดแข็งในการเล่นหลายๆจุดเพราะเมื่อมีจุดใดจุดหนึ่งเล่นงานคู่ต่อสู้ไม่ได้คุณก็ยังมีจุดแข็งอื่นไว้ใช้งานได้อยู่เพราะเมื่อถึงวันที่คุณไม่พร้อมเช่นหลังคุณอาจจะเจ็บหัวเข่าคุณอาจจะเจ็บคุณก็ยังหาวิธีเอาชนะคู่แข่งได้และถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าภูมิใจเพราะว่าคุณสามารถชนะได้ในวันที่คุณอยู่ในสภาพไม่พร้อมวิธีคิดแบบนี้ของเฟเดเลอร์ฉีกทุกตำราที่เราเคยได้ยินมาแต่ถ้ามองดีๆวิธีคิดแบบนี้ถือว่ามีประโยชน์มากเพราะในชีวิตจริงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อทดสอบคุณมันมักไม่ได้มาเพื่อให้คุณได้แสดงท่าไม้ตายประจำตัวที่คุณถนัดแต่มันมักจะมาในรูปแบบที่คุณจะต้องเอาชนะในสนามที่คุณไม่คุ้นเคยเช่นการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆในโลกยุคใหม่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ถนัดและไม่คิดจะเรียนรู้มันคุณอาจจะกำลังเสียเปรียบใครอีกหลายๆคนเพราะเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนใช้เทคโนโลยีกันมากมายคุณจะกลายเป็นคนที่มีท่าไม้ตายที่ตกยุคเป็นท่าไม้ตายที่ไม่สามารถนำมาใช้ในสนามรบได้อีกต่อไปบทเรียนที่2มันก็เป็นแค่แต้มเดียวเท่านั้นเราอยากให้ทุกคนลองฟังบทเรียนนี้ให้ดีๆนะคะเพราะมันสำคัญมากๆเฟเดเลอร์อธิบายว่าคุณสามารถทำงานหนักมากกว่าที่คุณคิดได้แต่คุณก็ยังแพ้อยู่ซึ่งเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในโลกเทนนิสที่จบการแข่งขันแล้วจะมี1 คนเป็นผู้ชนะเสมอส่วนที่เหลือก็จะต้องกลับบ้านมือเปล่าไปเฟเดเลอร์ได้เล่าย้อนไปถึงการแข่งขันรายการวิมเบิลดันเมื่อปี 2008 ที่หลายๆคนเรียกแมตช์นี้ว่าการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเพราะเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างโรเจอร์เฟเดเลอร์กับราฟาเอลนาดาล2 ยอดนักเทนนิสแห่งยุคนั้นการแข่งขันครั้งนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของเฟเดเลอร์เพราะถ้าเขาคว้าแชมป์วิมเบิลดันมันจะเป็นการทำให้เขาคว้าแชมป์รายการนี้ติดต่อกันเป็นครั้งที่6เขากำลังลงเล่นการแข่งขันนัดนี้เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองแม้ว่าสุดท้ายเฟเดเลอร์จะแพ้ไปในที่สุดเขาเล่าว่าเขากับนาดาลเสมอกันอยู่ที่2-2 เซตผู้ชมกำลังให้ความสนใจว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรเฟเดเลอร์บอกว่าเขามองย้อนกลับไปเขารู้สึกแพ้ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันเพราะเขามองไปที่นาดาลชายผู้ซึ่งเคยเอาชนะเขาที่รายการ French Open เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้และคิดว่านาดาลน่าจะมีความกระหายที่จะชนะมากกว่าเขาแม้สุดท้ายเขาจะสามารถเตือนตัวเองกลับมาได้ว่าเขาคือแชมป์วิมเบิลดันมาแล้ว5 สมัยและสนามที่แข่งก็คือสนามหญ้าถ้าใครดูเทนนิสจะรู้ว่าเฟเดเลอร์เก่งในการแข่งขันบนคอร์ตหญ้าส่วนนาดาลจะเก่งในการแข่งขันบนคอร์ตดินแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันเพราะราฟาเอลนาดาลเอาชนะเขาไปได้การแพ้ครั้งนี้เป็นการแพ้ที่เจ็บปวดของเฟเดเลอร์มากเพราะนอกจากจะทำให้เขาพลาดการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองแล้วยังทำให้เขาตกจากมือวางอันดับ1ของโลกอีกด้วยในโลกของเทนนิสความสมบูรณ์แบบเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ใน 1,526 เกมที่เขาลงเล่นแข่งตลอดอาชีพเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งเกือบ 80% ของเกมเหล่านั้นแต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต้มที่เอาชนะคู่แข่งได้เขาชนะแค่ 54%แม้แต่ยอดนักเทนนิสก็ชนะแต้มคู่แข่งได้แค่ครึ่งหนึ่งของแต้มที่เขาได้มาเท่านั้นเองและถ้าโดยเฉลี่ยคุณพลาดทุกๆ2 แต้มคุณจะเรียนรู้ว่าคุณไม่ควรคิดมากกับทุกการตีเพราะมันก็เป็นแค่แต้มเดียวแม้ว่าจะเป็นเพลย์การเล่นที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนสุดท้ายมันก็เป็นแค่แต้มเดียวที่ทำให้คุณได้จากมันเขาต้องการบอกบทเรียนนี้ให้กับทุกคนก็เพราะว่าแต้มที่คุณกำลังเล่นอยู่คือแต้มที่สำคัญที่สุดในโลกถ้ามันผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปการคิดแบบนี้สำคัญมากเพราะจะทำให้เขาสามารถมุ่งมั่นกับแต้มต่อๆไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ว่าคุณกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ในชีวิตก็เหมือนรถไฟเหาะที่มันต้องมีการขึ้นและลงมากมายและเมื่อคุณอยู่ในช่วงชีวิตขาลงคุณอาจจะสงสัยในตัวเองแต่คุณต้องผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้นักเทนนิสที่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่เพราะว่าเขาชนะทุกแต้มแต่พวกเขารู้วิธีจัดการกับความพ่ายแพ้ขอให้คุณยอมรับมัน
ร้องไห้ได้ถ้าคุณต้องการแล้วลุกขึ้นเดินไปข้างหน้าเรียนรู้ที่จะปรับตัวเพื่อเติบโตขึ้นทำงานให้หนักขึ้นทำงานให้ฉลาดขึ้นบทเรียนที่ 3 ชีวิตนั้นยิ่งใหญ่กว่าสนามเทนนิสสนามเทนนิสมีขนาด 2,106 ตารางฟุตแต่เขาทำงานหนักมากเรียนรู้มากและวิ่งไปวิ่งมาในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้แต่โลกมีขนาดกว้างกว่านั้นมากเขาได้ออกจากบ้านเมื่ออายุ 14 ปีช่วงแรกเขาเหงาและคิดถึงบ้านมากแต่เขาก็เรียนรู้ที่จะรักชีวิตในรูปแบบนี้เขาได้เริ่มทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยตั้งองค์กรการกุศลเมื่อเขาอายุได้ 22 ปีการได้ทำงานด้านนี้นอกจากจะทำให้คุณได้ท่องเที่ยวไปในพื้นที่ต่างๆแล้วยังทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มมากขึ้นและหวังว่านักศึกษาที่กำลังจะจบการศึกษาไปจะได้ใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นตามความถนัดของตัวเองเขาเปรียบว่าการเล่นเทนนิสก็เหมือนชีวิตแม้ว่าคุณจะยืนในสนามเพียงคนเดียวแต่ความสำเร็จของคุณขึ้นอยู่กับทีมของคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นโค้ชเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งคู่แข่งของคุณทุกคนมีส่วนช่วยให้คุณเป็นคุณเหมือนในทุกวันนี้เขาก็อยากให้นักศึกษารู้ว่าการที่คุณจบการศึกษามาได้ในวันนี้จริงๆแล้วความสำเร็จนี้มีผู้คนอยู่เบื้องหลังมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณเพื่อนที่ร่วมชั้นเรียนครูอาจารย์ทั้งหลายทุกคนล้วนมีส่วนสำคัญในความสำเร็จของคุณไม่มีใครที่จะสามารถประสบความสำเร็จเพียงลำพังเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบทเรียนที่ได้จากเทนนิสของโรเจอร์เฟเดเลอร์แล้วขอทวนให้ทุกคนฟังอีกครั้งนะคะ 1. การไร้ความพยายามเป็นภาพลวงตา 2. มันก็แค่แต้มเดียวเท่านั้น 3. ชีวิตนั้นยิ่งใหญ่กว่าสนามเทนนิสใครคิดว่าบทเรียนข้อไหนดีอยากเอาไปปรับใช้กับตัวเองสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วถ้าใครคิดว่าเนื้อหาวันนี้ดีจังช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยถ้าอยากส่งต่อคลิปดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักก็กดแชร์คลิปนี้ไปได้เลยค่ะและก่อนจากกันขอฝากคำคมจากโรเจอร์เฟเดเลอร์ที่พูดไว้ว่า There's no way around hard work embrace it ไม่มีทางลัดในการทำงานหนักยอมรับและก้าวต่อไปหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself Be better สวัสดีค่ะ